ฟ้ากันและตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วเป็นการแข่งขันบูตีสาวระหว่างเหลือข้าวบุญเหลือสายน้ำทิศตะวันออกต้านรับคำแดงเทวีสายน้ำทิศตะวันตกตอนนี้กับปีนออกจากจุดสตาร์จุดลอยกันมาแล้วโกกีดูสีเป็นมุนซุ่มกันแล้วตอนนี้สายน้ำทิศตะวันตกคุณซึ่งจะได้เปรียบมาหน่อยคำแดงเทวีต่อสีแดงนั่นคือคำแดงเทวีคำแดงเทวีสายน้ำทิศตะวันตกจะนำมาพันน้อยเดียวนำมาพันได้เสียงบุญเหลือสายน้ำทิศตะวันออกสายน้ำตะวันขันใจโป้ยโป้ยใจจะตีไปห้าอันกันละเล่นกันกันตอนนี้เขาดูรุ่นที่หนึ่งแล้วดูรุ่นที่หนึ่งแล้วสายน้ำทิศตะวันจะนำมาอยู่น้อยเดียวอันนี้ดูอันนี้อันนี้เนี่ยอันนี้แล้วระวังเสื้อขาวบุญเรืองเสื้อขาวบุญเรืองสายบุญเรืองจะมาเจอกับใครมาเจอมาแจ้งขับแดงที่บ้านนาเตาอันเล่นอันนี้จะมาแล้วเสื้อขาวบุญเรืองรู้ดีว่าจะมีอย่างไรจะมีอย่างไรจะดูความเรือนะจะดูความเรือว่าจะมีได้หรือไม่ได้จะมีรอบปลอดภัยหรือไม่จะมีรอบปลอดภัยไม่รู้ว่าเมื่อเรือมันล่องน้ำแดงเรือจะมีจะมาเรือล่องน้ำแดงเอาเลยเอาว่าขับแดงเองนี่ไล่หมดไล่ดิพอเลยหอยย้อนให้ครับ